ก็ขบวนที่252นะคะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีมันจะไปไม่ได้เขาแซงกันไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคันนี้จะต้องไปหยุดที่ไหนวะ ศาลาธรรมศพนะคะธรรมศพนะคะไม่แน่ก็อาจจะให้ขบวนนี้ไปก่อนแต่เสามันเขียวแล้วอะมีฟีดเดอร์อีกคันเหรอเฮ้ยแล้วทำไมไม่ขึ้นรถอะเอ้ารถจอดอยู่ทำไมไม่ขึ้นล่ะเราต้องขึ้นดิได้985กำลังออกจากบางมดมาเอาอยู่ที่รอเลยไล่ผ่านโลวีดนี่ทะลวงถึงค่ายเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะนั่งขบวนนี้เข้าไปข้างในนะเดี๋ยวเราไปสถานีรถไฟที่เกือบถูกลืมนะก็คือสถานีทางในนะทางบางซื่อจะแยกตรงนี้นะถนนธนบุรีดาเข้าลายนี้นะน่าจะ85กันนะเจอได้เลย2 โลก็สถานีจะไปสถานีบางละมาดนะไม่ใช่สถานีค่ะไปอยู่รถเลยตัดประแจไปบางซื่อแมวนะก็
สปีดเดอร์ไม่จอดนะคะบ้านบ้านจรัญสนิทวงศ์ก็จะเชื่อมกับสายสีม่วงบางขุนนนท์นะเดี๋ยวต่อไปก็เป็นสถานีโพนบุรีได้เลยไว้อะยังไม่ทันได้ถ่ายเลยยังไม่ทันได้ถ่ายเลยไปแล้วไปค่ะเริ่มเลยตอนนี้เราก็อยู่สถานีธนบุรีแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับขบวนที่เนี่ยขบวนเนี้ย251เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันนะทุกคน